พอถึงเวลาเปิดร้านแล้วเป็นแบบนี้ทุกทีเลยพายุเข้าอีกแล้วโอ้โหแย่มากๆเลยร้านบาเบียเดอะทเวลนะครับเข้ามาจากข้างหน้านี้ในซอยแก้วอินนะครับขับมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอนี่เลยบาเบียนะครับอันนี้ปิดประตูไว้ข้างหนึ่งก่อนเดี๋ยวฝนกระหน่ำแล้วเดี๋ยวผมปิดไม่ทันนะฝากร้านไว้ด้วยนะครับที่จอดรถกว้างขวางมาได้เลยขอบคุณนะครับ